สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาต่อปั๊มนะครับผมจะต่อเป็นแบบ3เฟสนะครับตอนนี้เขาเป็นซิงเกิลอยู่ตอนนี้เขายังเป็นระบบไฟฟ้าธรรมดาอยู่นะครับอันนี้ต่อ2เส้นนะครับแต่ทีนี้เราจะต่อใส่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับแล้วได้ต้องถอดฝานี่ออกก่อนนะครับอันนี้ผมถอดคันน็อตออกไว้แล้วให้ดูง่ายๆนะครับไม่ต้องเสียเวลามันก็จะมีนะครับมันจะมีตรงนี้มีคาปาซิเตอร์นะครับที่เขาต่อคาปาซิเตอร์นี่เพื่อที่จะดึงไฟเข้ามานะครับดึงไฟเข้ามาจาก220โวลต์มาแปลงให้เป็น400หรือ380โวลต์นะครับแล้วก็กระเด้งเข้าไปปึ้งเข้าไปที่เขาเรียกว่าขดลวดนะครับขดลวดมันจะมีกำลังในการกระชากตึงแล้วก็กระชากแรงด้วยทีนี้ไฟของเรามันก็ตกนะครับถ้าเราจะมาต่อแบบอินเวอร์เตอร์มันจะประหยัดไฟมากแล้วก็พลังในการออกก็พอๆกับคาปาตัวนี้นะครับแต่เราต้องใช้เครื่องอินเวอร์เตอร์ตัวนี้อินเวอร์เตอร์ผมประกอบไปกับโซลาร์เซลล์นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูอินเวอร์เตอร์แป๊บหนึ่งนะครับจะพาไปดูอินเวอร์เตอร์ก่อนผมจะติดโซลาร์เซลล์อยู่ประมาณ10แผงนะครับผมนี่ครับตัวอินเวอร์เตอร์ปั๊มนะครับอินเวอร์เตอร์ปั๊มตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับเซฟตี้อันตรายครับถ้าเปิดมาก็จะเปิดตัวโซลาร์เซลล์ขึ้นอันนี้แผงโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้ไปตัวนี้ผมต่อเข้าไปที่ปั๊มซัมเมอร์นะครับแต่ตอนนี้เราจะมาทำปั๊มทั่วไปฮะปั๊มบนดินเขาเรียกว่าปั๊มเจ็ตนะฮะก็จาก2เส้นนะครับจาก2เส้นเราจะต่อให้เป็น3เส้นเพื่อที่จะมาพ่วงกับนะครับเขาเรียกว่า WUV นะครับคือตัวนี้ครับ WUV ครับอย่างผมกำหนดต่อออกมากำหนดมาเป็น WVU หรือ WUV หรืออะไรก็แล้วแต่เราเลือกขอให้มันต่อถูกนะครับวิธีการต่อก็คือเราต้องไปวัดขดลวดก่อนนะครับว่าขดลวดไหนเป็นขดลวดรันขดลวดไหนเป็นขดลวดคอมมอนขดลวดไหนเป็นขดลวดสตาร์ทนะครับข้างในมันก็จะมีรันนะครับเราขี้เกียจแกะออกให้ดูแค่ว่ามันจะมีตัวรันตัวคอมมอนนะฮะเห็นไหมฮะตัว W ย่อมจากคอมมอนนะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นตัวลูกลอยอินเวอร์เตอร์แต่ละตัวแต่ละค่ายจะไม่เหมือนกันตอนนี้ผมก็จะต่อพ่วงกับตัวอินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์อินเวอร์เตอร์ไฮโวลต์ตัวนี้ก็ผลิตไฟก็คือใช้หลอดไฟใช้อะไรทั่วไปนะครับหลอดไฟทีวีนะครับเขาก็จะมีมิเตอร์ว่าตอนนี้ใช้ไฟฟ้าหรือใช้โซลาร์เซลล์ตอนนี้มิเตอร์ไฟไม่หมดเลยก็โซลาร์เซลล์เต็มที่นะครับตอนนี้1 โมงเช้านะครับผลิตไฟจาก220โวลต์ตัวนี้ดันขึ้นมาเป็น230ถือว่าไฟแรงจะมีกันฟ้าผ่านะครับมีกันฟ้าผ่าของ DC กันฟ้าผ่าของ AC มีทุกอย่างครับระบบก็ใช้มานานแล้วครับใช้มานานก็มีคลิปก่อนนั้นมาแล้วนะครับจะมีกิดกูครับกิดกูจะมี2ชุดหนึ่งผมต่อให้กับอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำอีกชุดหนึ่งกิดกูผมต่อให้อินเวอร์เตอร์ของไฮโวลต์หยัดใหญ่เต็มเลยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยใช้มาได้ปี1แล้วครับไม่มีปัญหาครับผมทำมาเป็นปีแล้วไม่มีปัญหาอาจจะยุ่งเหยิงหน่อยแต่ก็คือผมก็ทำตามช่าง
ตามสไตล์ของผมสำหรับตอนนี้นะครับผมก็จะแกะพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับแกะออกให้หมดให้เหลือแค่3 เส้นนะครับเหลือแค่3 เส้นนะครับ2 เส้นที่ต่อออกมานี่ก็คือก็จะเป็นรวมเป็นเส้นเดียวนะครับ2 เส้นแต่การนี้ก็ใช้ไฟ220 โวลต์นะครับไฟ220 โวลต์ N กับ L ตัวนี้ก็อีกเส้นหนึ่งที่มาต่อพ่วงเข้ากับอันนี้นะฮะเข้ากับคาปาซิเตอร์นะครับโอเคครับผมถอดอันนี้ออกแล้วนะครับถอดผ้าเทปถอดอะไรออกทีนี้ผมก็มาแปะแยกเลยครับทีนี้ผมแยกออกนะอันนี้ผมอธิบายให้เข้าใจครับอธิบายให้เข้าใจว่าจะทำอย่างนี้นะครับคือเส้นไฟจากไฟบ้านเรามามี2 เส้นนะครับจากไฟบ้านเรามามี2 เส้นไฟบ้านของเราเข้ามาปุ๊บนะครับเส้นหนึ่งนะครับเส้นหนึ่งจะพ่วงเข้ากับสีน้ำเงินก็คือสีน้ำเงินตัวนี้มันก็จะสีฟ้าพูดผิดฮะสีฟ้าตัวนี้มันจะวิ่งเข้าไปที่ขดลวดนะครับขดลวดที่พันมอเตอร์อยู่นะครับ1 เส้นนะครับและอีกเส้นหนึ่งก็เข้าไปขดลวดที่พันที่มอเตอร์อยู่ทีนี้เส้นสายไฟเข้ามามันจะพ่วงเข้ามาที่คาปาพอพ่วงเข้ามาปุ๊บคาปามันจะดึงไฟมาแล้วมันก็จะปรับไฟจาก220 โวลต์ให้เป็น400นะครับ400ถึง450อันนี้จริงก็คือมันจะปรับมาได้ประมาณนี้นะครับตั้งแต่380ถึง450นะครับตามแล้วแต่ไฟตกไฟเกินมันจะปรับให้เราแบบประมาณนี้เสร็จแล้วมันก็จะพุ่งออกมาอีกเส้นหนึ่งนะครับเห็นไหมครับลวดที่พันมอเตอร์นะครับ1 เส้น2 เส้นส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับมันจะพันนะครับเข้ากับมอเตอร์นะครับพอดีมอเตอร์ตัวนี้มันเคยไหม้ครั้งหนึ่งพอดีเปิดนานเกินไปนะครับเปิดนานเกินไปแล้วก็น้ำไม่ไหลเพราะว่าหญ้าเข้ามาตันที่พัดลมนะเข้ามาตันที่ไอตัวปั่นตัวดูดนะฮะมันก็เลยน้ำไม่ขึ้นมันก็เลยทำให้ปั๊มมอเตอร์ไหม้เปิดนานมากนะครับก็คือเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับมอเตอร์ลวดทองแดงเข้าไปพัน1 เส้น2 เส้น3 เส้นแต่ไฟของเรา220 โวลต์มาแค่2 เส้นแค่นั้นแต่ว่าเพื่อที่ว่าไฟ220มาที่จะปั่นมอเตอร์ตัวนี้ได้มันจะต้องมาใช้คาปาซิเตอร์ในการรันนะครับในการรันขึ้นให้สเต็ปทำให้ไฟสูงขึ้นมันถึงจะรันมอเตอร์ตัวนี้ได้พูดง่ายๆคือถ้าเราถอดนะครับถ้าเราถอดคาปาซิเตอร์ตัวนี้ออกนะครับผมถอดออกนะครับถอดคาปานะครับผมจะถอดสายไฟออกก่อน1 เส้นนะครับถอดสายไฟออก1 เส้นผมถอดสายไฟนะครับงั้นผมถอดสายไฟ2 เส้นเลยแล้วกัน1 เส้นแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับสายไฟออกไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเส้นหนึ่งนี่ก็คือต่อเข้าขดลวดนะครับขดลวดทองแดงที่ไปพันมอเตอร์อยู่โดยตรงอีกเส้นหนึ่งนะครับก็เป็นทองแดงที่ไปพันเข้ามอเตอร์โดยตรงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งพันมอเตอร์โดยตรงแต่ว่า2 เส้นนี้จะมาพ่วงกับคาปาเข้าใจนะครับว่าเข้าใจตรงกันนะครับถ้าผมถอดคาปาออกก็คือถอดตัวนี้นะครับถอดสีฟ้าแล้วก็ตรงเส้นสีน้ำเงินตัวนี้แต่ว่าเอาง่ายๆว่าผมเรียกเป็นสีดำด้วยกันนะครับสีดำเพราะว่าผมเอาไอ้ผ้าเทปมาพันไว้ให้จำได้ง่ายๆนะครับผมถอดออกนะครับคาปาถอดออกแล้วนะครับมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แยกออกมาแยกออกนี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยที่เราพันคาปาเข้าไป2 ตัวนะครับก็จะเป็น3 เส้นนะครับ1 2 3นะครับแดงดำฟ้านะครับเพราะว่าถ้าผมจะมาอย่างนี้มันจะสับสนน้ำเงินฟ้าน้ำเงินฟ้ามันจะสับสนเอาแปะตามนี้เลยง่ายดีนะครับคาปามา2 ตัวนี่ครับมาพ่วง2 ตัวเพื่อจะให้ไฟมันแรงนะครับผมพ่วงก็คือไฟ220 โวลต์เข้ามาปึ้งเข้ามาตรงนี้
ไฟ220โวลต์เข้ามาปึ้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้พอมันออกคาปาพุ่งออกมามันจะทำให้ตัวเส้นสีดำเนี่ยแรงนะครับถ้าพูดง่ายๆตรงๆเลยตรงๆเลยเส้นไฟมัน1เส้นเข้าเส้นนี้เส้นที่มี2ตัวเนี่ยมันก็จะต้องว่ามีเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นตัวรันเส้นใดเส้นหนึ่งเป็นสตาร์ททางนี้ทางนั้นเราต้องมาวัดใช้มัลติมิเตอร์ครับใช้มัลติมิเตอร์วัดดูก่อนนะครับวัดความต้านทานดูก่อนนะครับวัดโอห์มนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาวัดดูนะครับว่าเส้นไหนเป็นตัวรันเส้นไหนเป็นตัวสตาร์ทเส้นไหนเป็นคอมมอนคือต่ำสุดนะครับสตาร์ทคือสูงสุดแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าระหว่าง2เส้นเนี่ยเป็นเส้นไหนที่มันต่อเข้ากับคาปาเนี่ยแต่เส้นนี้ที่ต่อเดียวๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวต่ำสุดแค่คิดแค่นั้นนะครับเพื่อความชัวร์เราต้องวัดให้มันมั่นใจที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีวัดนะครับใช้มัลติมิเตอร์นะครับทีนี้ผมจะจดนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับผมจะจดไว้ทีนี้เรามาไล่สีดูนะครับสีที่เราจะวัดนะครับผมดำคู่กับฟ้าดำนะครับดำคู่กับแดงนะครับก็เขียนไว้ดำคู่ฟ้าคู่กับแดงนะครับฟ้าคู่กับแดงวัดตามนี้เลยนะครับครับทีนี้การวัดนะครับทีแรกไล่ตามที่เราจดไว้นะครับดำคู่กับฟ้าวัดดูนะครับดำคู่กับฟ้า5นะครับ5โอห์มนะครับ5โอห์มจดไว้นะครับ5โอห์ม5โอห์ม 5.0 นะครับดำคู่กับแดง 3.6 นะครับดำคู่กับแดง 3.6 นะครับดำคู่กับแดง 3.6 ทีนี้ฟ้าคู่กับแดงนะครับอันนี้ฟ้าคู่กับแดงนะครับฟ้าคู่กับแดงได้ 1.4 นะครับผม 1.4 ตามที่เคยบอกไว้นะครับถ้าตัวไหนไปคู่กับตัวไหนแล้วต่ำสุดนะครับตัวไหนที่ต่ำสุดก็คือ 1.4 ตัวนั้นจะเป็นคอมมอนนะครับก็จะเป็นคอมมอนดูนะครับดำคู่กับฟ้าเขาสูงนะครับดำคู่กับแดงนะครับดำคู่กับแดงได้ลดลงนะครับดำคู่กับแดงลดลงแสดงว่าแดงเนี่ยตัวหนึ่งละที่จะมีปัญหาที่ว่าน่าจะเป็นคอมมอนมาดูว่าฟ้าคู่กับแดงยิ่งลดเลยสรุปแล้วแดงนะครับแดงเนี่ยนี่แหละตัวคอมมอนเลยนะครับแดงนะครับแดงตัว C นะครับคอมมอนนะครับทีนี้ลองหาค่าสตาร์ทดูนะครับสตาร์ทเนี่ยดูนะครับว่าดำคู่กับฟ้าสูงดำคู่กับแดงลดลงมาเพราะว่าแดงมันเป็นคอมมอนนะครับแดงกับคอมมอนแต่ดำคู่กับฟ้าเนี่ยเขาสูงแสดงว่าฟ้านะครับพอฟ้ามาคู่กับแดงก็ลดลงมาอีกแสดงว่าดำกับฟ้าเนี่ยจะมีตัวหนึ่งเป็นรันตัวหนึ่งเป็นสตาร์ทนะครับผมเพราะฉะนั้นจะสรุปได้ว่านะครับดำเนี่ยถือว่าสูงสุดนะครับดำสูงสุดผมให้เป็นสตาร์ทนะครับแล้วก็ฟ้านะครับฟ้าเป็นตัวรันนะครับทีนี้ผมจะบอกไว้ว่านะครับค่าที่เราวัดมานี้นะครับค่าที่เราวัดมาตรงนี้เนี่ยเวลาเราต่อนะครับถามว่าขอให้เจอคอมมอนก่อนนะครับขอให้เจอคอมมอนนี่คือคอมมอนนี่คือต่ำสุดถ้าต่อตัวนี้นะครับถ้าต่อถูกคอมมอนมันจะไม่มีปัญหาดำคือตัวสตาร์ทฟ้าเป็นตัวรัน2ตัวนี้เราต่อนะครับต่อให้ถูกแต่ถ้าต่อผิดก็ไม่มีปัญหาเพียงแต่มอเตอร์จะหมุนกลับด้านเพียงแต่มอเตอร์จะหมุนกลับด้านแค่นั้นเองนะครับพอมอเตอร์มันหมุนกลับด้านน้ำก็จะไม่ออก
เข้าใจไหมฮะแทนที่จะดูดน้ำผลักน้ำนะครับก็เราดูก่อนว่าเปิดสักประมาณ30 วิปกติน้ำเปิดปึ้งมันก็จะน้ำก็จะพุ่งออกมาเลยแต่ถ้าเปิด30 วิหรือ40 วิหรือ1 นาทีมันไม่ออกนะครับก็ปิดเครื่องนะครับปิดแล้วก็มาสลับขั้วสลับนะฮะก็สลับจากตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทก็ให้เป็นตัวรันไปตัวนี้เป็นตัวรันก็ให้เป็นตัวสตาร์ทนะครับแต่ถ้าเราต่อถูกแล้วเปิดปุ๊บน้ำก็จะพุ่งปึ้งออกเลยนะครับน้ำพุ่งออกก็แสดงว่าเราต่อถูกนะครับแล้วทีนี้อินเวอร์เตอร์จะปรับเฮิร์ตได้นะครับปรับเฮิร์ตจนถึง50 เฮิร์ตได้เลยนะครับแต่ถ้าหากว่าอินเวอร์เตอร์มันปรับเฮิร์ตไว้ได้ปรับยังไงก็ไม่ขึ้นก็แสดงว่าต่อผิดนะครับเราก็มาสลับแค่สองอันนะฮะรันกับสตาร์ทคอมมอนไม่ต้องสนใจมันคอมมอนก็ให้มันอยู่อย่างนี้นะครับคอมมอนก็ให้อยู่ปกติของมันตอนนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทดสอบนะครับ39 เฮิร์ตนะครับ38 39 เฮิร์ตผมไม่ถึงเอา50แล้วครับเพราะแดดมันไม่มีเป็นปั๊มบนดินเรียบขณะนี้ประมาณบ่าย2ครับบ่าย2น้ำก็จะได้ประมาณนี้บ่าย2แต่ว่าเมฆบังแดดแทบไม่เห็นแดดเลยแทบไม่มีแดดนะครับน้ำออกได้ประมาณนี้นะครับปกติถ้าหากแดดมาจริงๆมันจะได้ประมาณ420 โวลต์ครับแล้วเต็มท่อนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับมีคลิปดีๆผมจะนำมาเสนอทำคลิปออกมาดีๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆขอบคุณครับผม